คนที่มีปัญหาทางหย่อนคล้อยนะคะหรือยานที่ให้นมลูกแบบนี้ค่ะตัวนี้จะเห็นผลมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะทางซ้ายอะค่ะมันจะยกขึ้นเลยนะคะอันนี้คือข้างที่ใช้กับข้างที่ไม่ได้ใช้นะคะตัวนี้งานวิจัยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยแล้วก็มีผู้ใช้จริงแล้วลูกค้าก็คือซื้อแล้วก็เห็นผลแล้วกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากเพราะว่ามันเป็นตัวสินค้าขายดีของโรงพยาบาลยันฮีนะคะ